พี่น้องครับตอนนี้เพิ่นเริ่มไล่เป็นบาทที่2ครับเด้อเป็นไงพ่อใหญ่บ่หนาวเท่าหมู่บ้านด้วยพอดีแล้วเนาะพอดีเป็นตะเหรียญแล้วนะเป็นตะเหรียญดูนี่พอเอาขึ้นให้เบิ่งก่อนย่าเบิ่งต้นกันโอ้พี่อันนี้ถือข้าวก็ต้นนี้โอ้โหหมดเอาไปแล้วดอกพี่น้องโอ้หลายเดี๋ยวว่าสันโตโคบๆเลยครับพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่งด้านล่างเขาดิมันขูลงมาเลยเป็นฝนเลยนี่สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับไปส่องหนุ่มอนิสันยุคใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องเมื่อวานเล่นแฮมันลงแหนแล้วมันหนาวมื้อนี้สิมาลงน้ำใสสิพากินอูดปลาซิววงพี่น้องมื้อนี้แน่นอนครับพี่น้องเบิ่งมองทีตัวนี้มองทีนี่มาเอาปลาซิวครับไล่ปลาซิวด้วยเฉพาะเลยนี่พี่น้องเบิ่งไม้ครับมื้อนี้ไม้งามเลยครับนี่แน่เบิ่งครับกวงๆครับเป็นน้องที่เพิ่นให้ลงเอาปลาเนาะพอเนาะเพิ่นน้องนี่เพิ่นจกไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วแต่เพิ่นเปิดให้ชาวบ้านกินได้เบิดปีตลอดก็มีปลาหลากหลายชนิดครับแต่มื้อนี้เอามองทีมาก็คงสิได้แต่ปลาซิวเดี๋ยวตอนนี้พันต่อมลงแล้วครับพี่น้องทางลุงก็ลงเรือนเลิกแห้งตอนนี้มาเบิ่งครับลุงเพิ่นใส่ไปก่อนแล้วนี่ครับพี่น้องโอ้ลุงเพิ่นใส่ไปแล้วนำไปแล้วนี่ครับลุงเพิ่นใส่อยู่ครับนี่แต่ล่อเบิ่งละสีขาวหมวยมองนี่คือจังใหม่ๆอยู่คือขาวๆอยู่มันออกงานเถื่อนๆแล้วลุงโอ้กับมาพอกแล้วกับขี้ต้มนั่นแหละมองกันเดียวกันว่ามันยังใสยังขาวอยู่เลยครับนี่คุณรักษาเนาะมองฟันต่อมยังคือจังถึงเหลืองเลยครับพี่น้องครับเป็นตั้งนาเลยเด้อครับเด้อมันจะไล่จากฟังนี่ครับไปฝุ่นครับอันมองเฮามีสองด้านครับมัน1 2อยู่พูนใกล้น้ำติดเลยเนี่ยเริ่มไล่จากฝั่งนี้แล้วไปแล้วก็สิไล่ขามมองทีนึงนะครับจะสุดพุ่นละยังสิได้กูขึ้นเบื้องทีเดียวคน4 คนนะครับทัวน้องพอดีนี่ครับการไล่กับประมาณนี้ครับพี่น้องแต่นี่ละน้ำเลือกครับมันอาจจะไล่บ่ค่อยถนัดปานใดเหมือนมองขี่ก็ล่อนอยู่ใกล้อยู่อีกน้อยเขาได้ลุ้นกันแหละครับพี่น้องอีกน้อยเขาได้ลุ้นแล้วตอนไล่เสร็จเท่ากับมันลุ้นมันว่าบาทแรกเข้าจะได้หลายปันใดครับผมเชื่อว่ามันมีปลาซิวแน่นอนนะครับน้องแบบนี้แต่เพิ่นเอาไปแน่แล้วเด้เพิ่นก็มีคนเอาอยู่ตลอดครับเพิ่นก็ผู้ใดอยากกินมันก็มาไล่ไปกินครับเป็นบริหารเป็นไงพ่อใหญ่บ่หนาวเท่าหมู่บ้านด้วยพอดีแล้วเนาะพอดีเป็นตะเหรียญแล้วนะเป็นตะเหรียญดูนี่บ่หนาวข้างใต้บ่สั่นขึ้นเมื่อวานเป็นตะเหรียญอยู่ครับมื้อนี้ตั้งหน้าตอนนี้ใส่คนหาคนนะครับก็ทัวร์น้องพอดีเลยพี่น้องเห็นไหมนี่ขอเวลาจะฟังดูก็สรุปแล้วก็ทัวร์กันพอดีเลยโอเคอยู่ผมมาเมื่อกี้เขาไล่จากฟังผุนมาเลยครับเด้อฟังผุนมาพี่เขาจะไล่ฟังนี่กลับอีกทีนึงนี่แค่หนาด่างอันนี้ครับหนามองทั้งหนานี่ครับกับเป็นอาเซตนะครับหลังจากนี้เขากับสีกูมองขึ้นมาเบิ้งครับผลงานเท่าเมื่อนี้ครับเดี๋ยวล่อเบิ้งนะครับพี่น้องไล่ไปสูนี้ปุ๊บกะเอาขึ้นมาเลยครับตอนนี้ไล่มาถึงหนามองแล้วครับนี่หนามองพอวิลาตี้เลยครับนี่มองนี่ไกลที่สุดเดี๋ยวให้พอเอาขึ้นให้เบิ้งก่อนย่าเบิ้งต้นกันตั้งผุนเพื่อกำลังกูมาเลยครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวท่านนี่เอาขึ้นให้เบิ้งกันคือบ่นี่บ่แห้งเป็นไรเลิกก็เดี๋ยวโอ้ดีมีอยู่ดิปลาซิวปลาซิวครับนี่ปวดเอาไปแล้วเลยพี่น้องมาดิเมื่อกี้ก็จะได้คางอันนี้อีกมองนึงครับเดี๋ยวพอรัดเบิ้งยามด้านขางเบิ้งอีกทีนึงอันนี้คือบ่เบิ้งมองนี่อยู่ต่ำตัวนี่โอ้พี่อันนี้ถือข้าวก็ต้นนี้โอ้โหปวดเอาไปแล้วดอกพี่น้องว่าคืออยู่พูเรียกไปเลยครับพี่น้องเงาไปเลยพูต้องเอาขึ้นไปสั่นได้เป็นไดทั้งไตนั่นมันมีคนเห็นครับโอ้มีอยู่
โอ้เอ้ย ครับแนวสู้เลยเนาะ สู้ เฮ้ย แน่มั้ง เยอะๆคันเด้ตกเด้ พี่น้องเลย จัด เดี๋ยวขาวเลย นักมองเปียก อันนี้ทางพันต่อมของเขาครับอีกพื้นที่2โอ้ โอ้ หลายเดี๋ยวว่ะ เดี๋ยวมาสู้ไก่เนี่ยไม่ไก่เนี่ยไปบ่ถึง โอ้ข้างล่างนี่แม่ ตัวแนมโอ้สุดยอด เดี๋ยวมาไก่บ้าง โอ้โน่นบึ้งข้างล่างนู่น บึ้ง โอ้ตอนนี้ถือไรแห้ง สุดยอดดี ครับพี่น้องสันโตโคบๆเลยครับพี่น้องนี่ตอนนี้เป็นช่วงที่ปลดครับนี่โอ้เป็นตะเบิงเนี่ยนี่ โอ้พี่น้องเบิ้งด้านล่างครับดิมันโขลงมาเลยเป็นฝนเลยนี่ มันคงบอกเลย พี่น้องเบิ้งในพื้นครับเรือมาแล้ว เดี๋ยวมันแห้งมันสิสั้นบ่ออก ผมว่ารอบแรกน่าสิได้หลายอยู่ครับพี่น้องน่าสิประมาณครึ่งหมอเลย แต่ว่าสั้น เดี๋ยวรอบเบิ่งก็ได้ครับผมว่าครึ่งหม้อแถวเลย เด้อพี่น้อง ๆ พ่อใหญ่พ่อใหญ่สั้นดอกกินเลยนึง ควายแกบ่ตีเย็บวันนี้มันบ่ได้ สั้นๆก็อีเอียงมาไปต่อยดึงมาฝุ่นมาพี่ก็ได้ จับซักที่เราพ่อใหญ่จังซั่นซัก นี่ครับนี่นะมึงครับนี่ ซักสิ โอ้เนี่ยมันจะปลาจนตาไหลเบิดต้มบกเก็ตใส่หม้อบุญพ่อใหญ่หมอทั้งหลัง มันสิคุยได้บ่โกนผมเกี่ยวค่อย เมื่อวานหากินปลาใหญ่มันอย่างๆเนี่ยมื้อนี้เอาหน่อยก็เก่ารู้สึกว่าง่าย คุยรุ่นในสิน้อยแห้งขึ้น น้ำหืดแต่สิหน่อยไว้น่ะ ไม่หน่อยไว้นะ โอ้ยคือว่าแล้ว เดี๋ยวพอ ครับพี่น้องครับถือเดียวพ่อเลยครับพี่น้องเมืองขาวผูเลยนี่ว้า พ่อก็สิเดี๋ยวเด้อ ไอ้ทีนึงก็ได้ แต่ว่าลองมืออยากลองมืออยู่ทั้ง เพราะว่า อยากลองทั้งขวงนะทั้งยาวเนี่ยบ่ให้เขามุกนี่ เพราะได้แม่บ้านเขาหมกอยู่เฮียนแน่ พี่ต้อม2 มือกรอบมาเบิ่งกรอบงามเบิ่ง เที่ยวลงมากอะมันได้เร็วแรงแล้วเนาะ นี่พี่น้องเบิ่งโตปลาซิวงามครับพี่น้องนี่ ปากบ่ได้ นี่ตัวอ้วนตัวใหญ่ดีเนาะตัวมันงามดีอยู่ อย่าเนื้อคนน่ะให้กูไปใกล้จิว่าเว้ย หนาวจนหนาวดิ เอาปวดบ่ โอ้ตัวงามครับ เบิ่งตามัน ตัวใหญ่ๆนี่เฮ็ดเมนูหยังจังสิแซ่บ ก้อยกระปูด อูด เดียว ว่าตัวมันอ้วนดิ ได้ตาหัวนี่แฮงแซ่บดิตัดหัวเลยเอากระปู โอ้ ด ยบ่ทนตัด บ่ทันตัดแล้ว ตัดหัวมันงานไงเลยตัดหัว มีทางเดียวปรุงน้ำให้มันสุกฮ้อนๆกาว่าแต่งพระเขา เบาเลยเนาะ พอแต่งพระเขาแล้วจะค่อยโยนลงบัดนี้ก็โยนลงแล้วบัดนี้ก็โจมลงทันที ไปเลยครับพี่น้องครับสำหรับบาทแรกของเฮานะครับจากที่เฮาไล่มาเบิ่งแต่ต้นไล่นะครับเอาแล้วก็เอามาปลดให้เบิ่งเลยครับนี่ก็ถือว่าผ่านอยู่เด้ทั้ง2 มองเลย มัดเดียว มันเดียวเท่านั้นครับ ยังมัดสอง สิลงอีกเทื่อ2ครับ มัดเดียวพอบานดี ก็น่าสิ มัดสอง ผมว่าน่าสิเต็มหม้อหนึงครับน่ะนั่นที่หม้อที่พ่อใหญ่มันใส่ เต็มเลยนะ เอาไปเทใส่เบิ่งอยู่เลยเทใส่รวมๆกันเบิ่งเทแรกจังสิฮู้ว่ามันได้ประมาณใดนี่อันยังเหลือหลายอยู่นี่อันนี้ก็เต็มอยู่นี่ครับนี่ก็แสดงว่ารอบแรกก็ได้หม้อหนึงพอดี นี่ขนาดเขามาเอาซูมือเด้ ปล่อยไปว่านจังหน้า น้องนี่เพิ่นก็เอากินซุมื้อเนาะเพิ่นบ่ได้หาเพิ่นเอาไว้ให้ชาวบ้านกินนี่แหละครับ รอ นี่ กันตาหน่อย อันผู้ใดมันหาผู้นั้นก็ได้กินครับ ผู้ใดมันมาลงบ่อได้ไปห่วยก็มาหากินแถวนี่ล่ะแถวใกล้ๆนี่พอได้กินอยู่ นี่มองเพิ่นยังเหลือหลายเด้นี่สิตำนี่ยังขาวอยู่ก็อยู่นี่ยังขาวก็ต้องไล่ไป จะหมอก เต็มหม้อเลย บ่น้ำเต็มหมอกหรอกขับบ่มึกกูทีจะได้จักเลย แม่น เก็บก็เก็บตั้งไตครับนี่ ได้โพสต์ซ้ำนี่เนาะ ได้เสียวแล้วเจ้าหยังใส่มา พี่น้องครับสรุปแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนี่อันนี้บ่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ซ้ำเบิดแล้วครับนี่ มันก็บ่ลง นี่สรุปครับเที่ยวแรกเฮา ใส่เสียงยาวๆดิ ใส่เบิ่งนี่สรุปแล้วก็หม้อหนึงพอดีครับเดี๋ยวนึกเอาทาอยู่ บ่ชอบไม่เรามีผู้มีน้ำแข็งมานำผมเนาะโอ้ยตัว ในหม้อหนึงครับพี่น้องรอบแรกเดี๋ยวรอเบิ่งรอบที่2ครับ แกงอยู่ในกระติก เดี๋ยวลุ้นกันยาวๆเด้อครับเด้อ นี่แล้วอยู่ข้างนี้บ่ได้ต้อง พี่น้องครับตอนนี้เพิ่นเริ่มไล่เป็นบาทที่2ครับเด้อเพิ่นใส่วิธีนี้ครับนี่ตัดมาจากฝั่งนี่ยิงยาวมาพี่ครับใส่อันกลางฝั่งไม้เนาะทีแรกเฮากลางไปสิกลางไปจังซี่ตอนนี้เพิ่นกลางมาจังซี่ครับเอามองต่อกันครับมันก็เลยยาวแน่นะครับตอนนี้เป็นบาทที่2ครับพี่น้องโอ้ดอกบัวเนาะดอกบัวงามครับ
มันกำลังเป็นดอกกำลังงามเลยนี่นะครับบางช่วงความงานของดอกบัวครับผมบ่มีไหมไรในเขาครับผมใส่ไหมต้นนี้เตี้ยน ไหมไรพอๆกันครับมันพอๆแต่หมูเพิ่นนะต้องซอยกันเพราะว่าไหลดีกันเนาะครับนี่ นั่งเป๊ะจังมันสิเตือนมา แต่เสียงมันดังแห้งโพดเลยมั่วแต่เสียงคนนั้นดังยับต้องไหลใส่กันครับพี่น้องหัวแต่ผุดคนนี้ใหม่เบอร์ทุกคนครับ เดี๋ยวเบิ่งทางหัวสนก่อน มันยานเดี๋ยวแต่ดังหางโอ้เห็นตัวหนึ่ง มีบ่อวันนี่ โอ้ถือตั้งแต่คือเก่านี่ถือตั้งแต่คือเก่า เป็นทรายโอ้เลี้ยงไว้เลยครับนั่น ยกไปใกล้เท่าใดหลายเท่านั้น สรุปแล้วถือแต่ทั้งลางๆคือเก่าครับนี่แบงสีเลยมา มาดู โอ้ซ้ำเก่าเลยท่านนี่ นี่ครับนี่ซ้ำเก่าครับมากระเตือกแถวลูกเกลือนวันเดียวยังคือเก่าอยู่ฝนเอาบ่แล้วพี่น้องเอาไปสั่นออก ยังเต็มมองคือเก่าเลยครับพี่น้องผมว่าฟังพันต่อมกับสิเป็นแบบจังสีกันครับแล้วเบิ่งฟังนั้นกันเลยครับปิงได้ถือคืออันนั้นวะอันนั้นถือเติบเลยคือบ่ค่อยเห็นโอ้นี่แต่สิบ่ถือกูแม่นไหนนี่ครับพี่น้องนี่โอ้บ่แพ้กันสรุปแล้วซ้ำๆกันเลยไปแต่ผลเพิ่นกำลังรอตะปดอยู่ครับมาแล้วกองไว้เบิ่ง อะไรเพิ่นก็รออยู่ครับเพิ่นบ่ทันปลด เนาะนาก็เถียวเขาอยู่ดังน้อยนึง ต้นนี้ขึ้นหนักแห้ง หนักมันเหงาเด้นี่ พี่น้องมึงครับดิ ติง นี่อันนี้ก็ขาวอันนี้ก็ขาวนี่ ไปตามๆมึงสิเนาะมันยังสิบวช ไม่ได้โมพงถือ สิบวชไก่ กองลงให้ ดึงแพร่กลับดีเดี๋ยวนี้มันหนักแห้งกว่าขันมั้งมันท่านเดี๋ยวปล่อยมือมั้งนะครับพี่น้องเพิ่นเริ่มสั้นแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งสิลงก็ฝนตกอีกวะนี่วิธีอันนั้นครับ เท่าสั้นถูมันพงไป สั้นสิมันก็ตกลงเลยเนาะตกลงตัวใดบ่ปกก็ค่อยปลดออกทีนะเนี่ย มันกับโมเดลต้นปลดนี่เด้กันเห็นมันในลายเนี่ย มันหลายมันแค่นี้แต่บ่หลายแต่บ่ถึงเนี่ยมองบ่อยากกูหันมอง โอ้ ยันแต่เอามองสิ อย่าเสียไว้ในสาเลยมอง อันนั้นประเทศทางไว้ด้วยครับเด้อไอ้ตอกเอาถังน้ำเด้อ เอากองมานำ เอาเก่ามานำประเทศไว้แล้วแต่เบิ้งอันนี้นะครับพี่น้องเจ้าใดบ่ครับระดับเมื่อกี้เนาะมันกับพุ่นๆมาในนั้นก็โค้งๆก็สรุปก็เต็มหมอนละแต่เบิ้งอันนี้ก็คาดว่าสีตัวกันน่าสิเพียงนี่เด้อตอนที่ผมแนมเด้อเป็นบางโกงหันอยู่กันผมจะเปิดให้เบิ่งครับนี่โอ้ยดี แต่มันติดอยู่แต่ลางๆเท่านั้นเนาะ ว่างมือเบิ่งติดต่อย นี่ ว่างมือเบิ่ง ถึงใส่ ไปสูงกว่าใด สูงแค่นี้แล้ว ก็ซ้ำเก่าละ แต่ซ้ำเก่า เอาเลยจังซี่ เอาพอต้นนี้มันสง่า หลากอีกหน่อย ตามมันก็วัดดีดใกล้ต้นนี้มันตัวปลาซิวนี่ตัวงามๆครับพี่น้องตัวขาวจั๊วะเลยตัวใหญ่มึงเด้อใหญ่สำนิ้วก้อยเลยตัวใหญ่ๆมึงที เดี๋ยวไปเฮ็ดจังไดกินพี่น้องบัดนี้ เมนูทั้งบ้านเฮ็ดอีหยังกินเอาทั้งบุญครับท่านนี้เพิ่นสิเมนูอูดครับอูดกินอันมกแหน่มกแหน่อูดแหน่ มันนี่สิไปอู่ฮ้อน อูดร้อนๆอันนี้อันเก่าครับนี่สีใส่น้ำแข็งไว้อันนี้ข้างหลังมีแต่ตัวปลาละนี่แต่เบิ่งมันสิไล่อันเก่าทันบ่ ๆไอ้เด้อันนี้ อันนี้ต่ำยาว มอง บ้านแห้งบ่ได้เนาะต้มมือ กูแห้งแล้วมอง เป็นหยังมันเพิ่นไรได้ไม่ว่าไหนสิ แต่ยังแค่นี้อยู่ มึงพอได้กินน่ะ บนบ่ได้กินแล้วแต่เฮียนเดียวกินบ่แล้วนี่ เฮ็ดประจอมเลยแล้ว ตกลงปั้นฝนปอกแป๊กอยู่ เงา ถ้ามันบ่ทันแห้งคันแห้งเอาสั้นบ่ออกได้บัดนี้ ฉันมองติดเลย อันนี้ก็เริ่มบ้างฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ยังหนาอยู่เลยขึ้นจากน้ำเริ่มเย็นแล้วเด้ย แต่ว่าจากป้าจะคนหนาวเท่ากันแล้ว ส่วนนี้เริ่มหนาวแล้วเด้นี่
ต้องได้เปลี่ยนสูตรแล้วเด้อ มื้อนั้นดอก โอ้นี่บ่รอมาดิ มันเบาดีมันขึ้นสูงไปเรื่อยเริ่มเบาดี สูงแล้วมันก็ทันสั้นยากเลย สันผงออกเฟื่องเมิดมันจะเก็บครับตอนนี้ยังขาวอยู่แนมเมืองมันบ่มีเนาะแนมเมืองต้นเต้ายางมันเถลกแนมลงไปมันบ่แลนบ่อิหยังบ่เม็ด วัน บ่เป็นตะหยังบ่เป็นตะมีพ่อเม็ด เนี่ยแต่เขามาลวงหน้าก็เลยสองเที่ยว ดิตัวบ่ได้ ก็ในตัวเต้ายังได้อยู่พอได้บ่ครับพี่น้องเจ้านี้ถือว่าหมานบ่ครับนี่ถือว่าหมานอยู่เด้สองเทื่อนึง เรียบร้อยแล้ว ก็ยังบ่ได้หลายเลยล่ะนั่น เป็นหมอแล้ว น้องเก็บไปตอนนี้ก็สิบ่เต็มทอวังหันก็สิเพียงข้อ เพียงข้อหมอนี่แหละ 30เบิดนี่ก็ บ่ฮู้แต่แนมๆมันเป็นบ่ขาวตัวตัวแรกอยู่ ตอนนั้นถือไม่อยู่นั่น ก็ถือมาอีก แต่มันจะใส่น่ะ มองหนึงเนาะ แต่มันจะใส่ผมจะขึ้นมานะโอ้ยมาสาบบ่เนาะตอนแรกจน แต่พอยังเปลี่ยนชุดแล้วโอ้ยที่ฟูมันเศร้าหนาว แล้วเปลี่ยนแล้ว สักษาเดี๋ยวสิได้ยำมาคือบ่ว่ายังไง รักษาบ่ได้ เห็นเป็น วันถึง ผมว่าน่าสิเต็มถังนี่ครับพี่น้องหูถังใส่นี่บ่ครับนี่แต่น่าสิเต็มพอดี บ่ทันได้อันนี้ เต็มแบบพูนจังซี่นะ ทางสีกัง จังสีกลาง ภาวนาอย่าให้ผู้พ่อป้าเด้อเพิ่นสิบ่อยากมุดเพิ่น เพิ่นบ่อยากมุด ยำไปหอบว่าเด้อ เพิ่นบ่อยากมุดเพิ่น ถึงเปล่าสั้นแล้ว ครับผมครับสำหรับมื้อนี้นะครับ การหาปลาซิวก็มีประมาณนี้นะครับเนาะพี่น้อง2 บาท 2 เทื่อนะครับพี่น้องใส่หม่อง2ผืนมาเบิ่งผลงานครับ อันนี้ วาน2เที่ยก็ได้เที่ยละซ้ำนี่ล่ะ เอา พี่น้อง อันนี้อันแรกเนาะ อันนี้อันแรก อันแรกเต็มหม้ อั อน นี้อันที่สอง อันที่2ครับพี่น้องก็แนมเบิ่งมันได้ประมาณนี้แต่ที่รวมกันคือสิเต็มพอดีติเนาะพ่อเนาะ เต็มง่ายๆก็คือ หล่นถังพอดีเลย ไปเก็บ ไล่เอา2เที่ยง่ายๆก็ถือว่าคุ้มอยู่พี่น้องก็บ่ยากแค่ปานใดก็พอได้กินอยู่ ใช่นี่นะเราต้องค่อยบ่ซื้อ แต่ใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับถ้ามาอยู่นี่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานหนุ่มอ่อนอีสานยุคใหม่ครับพี่น้องสำหรับสีไปหากินอีหยังกะรอติดตามเบิ่งมื้อหน้านะครับเด้อสำหรับวันนี้เอาไว้สำนี้ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้ว